พจน์ ณัฐฉันท์นะคะเห็นบรรยากาศมืดๆแบบนี้อาจจะไม่คุ้นชินนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแรกของการเดินทางมาถึงที่ไต้หวันค่ะกับรายการ APT ไทเปนะคะแน่นอนว่านักกีฬาอย่างเราไม่ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่กี่โมงก็พร้อมทำการแข่งขันเสมอค่ะกลับมายืนในถิ่นที่เก่าที่ Asian Poker Arena ค่ะแน่นอนว่ารายการใหญ่ที่พลาดไม่ได้ในครั้งนี้นะคะก็คือมีเมนอีเวนต์ค่ะแล้วก็ตั้งใจดูเป็น Zodiac ค่ะแล้วก็มี Woman Main อันนี้เป็น3อันหลักๆนะคะที่คาดหวังว่าจะจัดสรรเวลาในการเล่นให้ได้ค่ะอย่างตัว Zodiac เนี่ยเนื่องจากว่าปลายปีที่ผ่านมารันดีมากได้ที่14มานะคะในฟิลที่ค่อนข้างรู้สึกว่ายากขึ้นแล้วก็คนแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่แบบโหดๆมากทริปนี้ก็เลยจะมาขอย้อนรอยชิงแรงกิ้งตัวเองให้มันขยับอยากให้ตำแหน่งมันดีขึ้นค่ะก็เลยมาเดี๋ยวมาจัดเลยที่ทริปนี้ค่ะหวังว่าเราจะจัดสรรเวลาไปแข่งขันรายการนี้ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวทริปนี้นะคะไปลุยกับฝนยาวๆเลยค่ะไปกันค่ะก็สำหรับรายการแรกของทัวร์ที่ APT ไต้หวันปีนี้นะคะฝนกำลังจะเล่น Women Main Event ค่ะซึ่งก็จะเป็นรายการผู้หญิงล้วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะเป็น Women Main ก็ตอนนี้สาวๆนั่งโต๊ะกันแล้วนะคะเดี๋ยวฝนไปร่วมจอยแล้วก็มาให้กำลังใจแล้วก็รอลุ้นผลกันนะคะall in 3 way ค่ะเป็นจริงๆเล่น 4 way ด้วยแล้วก็มา all in ที่ขอบกันประมวลผลไม่ทันรอสักครู่นะคะขออนุญาตเก็บทรัพย์สินก่อนค่ะตอนนี้รายการ Women Main Event นะคะเพลเยอร์เหลือ26คนจาก95ค่ะแล้วก็ ITM 13คนก็คือเหลืออีกครึ่งทางนะคะเราก็จะได้ ITM กันซึ่งสถานการณ์ของฝนตอนนี้ก็อยู่เกือบ Average Stack ค่ะตอนแรกมีสถานการณ์ที่แบบดีฟแล้วก็กลับมาชวดนะคะแต่แฮนด์สุดท้ายก่อนจะเบรกเนี่ยเป็นอะไรที่ระทึกขวัญมากฟอกมันเป็น King Queen Number ฝนถือ King Jack นะคะฝนเป็นคนโอเพ่นคนแรกนะในเทเบิลอ่ะพอมา5คนตอนทีฟอกพอฟอกปุ๊บฝนก็4เบสก็เหลือคอมา3คนนะคะเทิร์นตกเป็น Number ฝนก็4เบสต่อมีคนคอมาอีกแต่ทีนี้มันมีฝัดรอตอนนี้เป็นเทซันนะคะลิเวอร์มันเบิ้ลควีนหรือฝนก็เบสออกไปเบสเล็กมากๆเขาเอาอินสวนกลับมาซึ่งน่าจะ cover stack ที่ฝนเหลือด้วยฝนก็คิดอยู่นานมากใช้ทำแบงค์ไป2 อัน
แต่ก็รู้สึกว่าถ้าเขามี A Queen Queen Jack Queen 10เขาจะคอฟอกแต่เขาจะไม่คอเทิร์นแล้วเพราะมันน่าจะอิมพูฟอะไรเขาหรือเขาฝันดอก็อาจจะบูลลี่เราแต่ถ้าฝันดอมันก็ไม่ติดฝันแล้วคิดทุกสถานการณ์ที่จะเป็นไปได้ก็กัดฟันคอเข้าไปอ่ะเพราะจริงๆคอมมิตพอร์ตแล้วพอสแต็กตรงกลางปรากฏนะคะเปิดมาเนี่ยคือเซฟแพนค่ะ King Jack of Suit ทั้งคู่นะคะก็ชอบค่ะเกือบไปหวันแล้วเมื่อกี้คือแบบร่างเหลวไปเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังอีกค่อนข้างอีกยาวไกลตอนนี้ดินเนอร์เบรกเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ One more hand. Enough diamond. Jack of diamond. And on her. Let's see the front. Front is 3 of diamond. No one has diamond. River dealer. Spade of ace on the river, so we lose one player. Congratulations, guys, for 13 players in women's main event. You are all in the money. ตอนนี้ก็ ITM แล้วนะคะแล้วก็ไปสู้กันต่อที่ Final Table แต่ว่ามี 16 บิ๊กก็พอสู้ได้อยู่ ค่ะ Women Main Event นะคะจบที่ 11 ค่ะแฮนด์สุดท้ายผมมีประมาณ 6 Big Buy นะคะอยู่ที่ Cut Off ค่ะมี A6 Suit นะคะแล้วก็ปุ่มเนี้ยก็เหมาะไปsmall buy ซึ่งเขาแบบเป็นชิปที่ค่อนข้างดีมากๆในโต๊ะนะคะเขาก็ all in มา big buy ก็เหมาะไปเขาเปิดเป็น A Queen Off นะคะฝนเป็น A6 Suit ฟอร์บอกมามี Queen แต่ว่าเธอเนี่ยฝนมีนัดฝัดรอแต่ River ติด3เฉยๆคือเราคาดหวังไดมอนด์เราไม่ได้อยากได้3นะคะก็เลยบัสมาที่ 11 ค่ะแต่ว่าประมวลผลไม่ทันวันนี้ภาพกีฬามันมากมีแอคชั่นมากมายมีหลายสถานการณ์จริงๆเสียชิปเยอะไปตอนบับเบิลค่ะแบบ1 ใน 3เลยค่ะหลังจากนั้นก็เจอบายกินอะไรเงี้ยก็เลยช็อตก็รู้สึกว่าสนุกค่ะอันนี้ก็คือรายการแรกก็ ITM เลยก็เกือบเข้า Final Table แล้วก็แฮปปี้ค่ะเดี๋ยวลุยกันต่ออีกยาวๆค่ะ ก็วันนี้นะคะมาเล่น Women Main Event ค่ะก็ตกเรียบร้อยแล้วนะคะได้ที่3ก่อนหน้านี้ก็เคยแข่ง Women Main Event มาแล้วทั้งหมดนะคะ2 ครั้งก่อนหน้านี้ก็ได้ที่3ทั้ง2 ครั้งเหมือนกันอันนี้ก็เป็นที่3ครั้งที่3แล้วค่ะก็นั่งเล่นมาตอนที่เข้ามา Final Table ก็คือชิปน้อยที่สุดค่ะแล้วก็ All In Flip ผ่านมานะคะก็สะสมสแต็กมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็เล่นแฮนด์สุดท้ายเมื่อกี้ก็ All In นะคะมีประมาณ15 Big Buy ค่ะ All In ด้วย Pocket Jackเขารับด้วย A4 แล้วก็ A ตกนะคะก็เรียบร้อยค่ะก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะกับ Women Main Event รอบหน้าจะมาให้ได้นะคะแล้วก็จะไม่เอาที่3อีกแล้วรอบหน้าจะต้องเอาถ้วยมาให้ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังรีจิสเตอร์รายการ Zodiac Classic ค่ะซึ่งเป็นรายการที่ฝนเคยทำผลงานได้ดีที่สุดในช่วงAPT Jeju นะคะในปีที่ผ่านมาวันนี้เราก็เลยจะมาลงกันใน APT ไทเปค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเพลเยอร์เพื่อนรักของเราก็คือกัปตันทีมสตาร์คุณท็อปแท็บค่ะแน่นอนว่ารองกัปตันจะปล่อยผ่านไปไม่ได้มาร่วมจอยแอดเวนเจอร์ในครั้งนี้แล้วค่ะแล้วก็ไปลุยกันค่ะ
31,500 ครับ ประมาณ 2.5x average น่าจะเป็นชิปแบบ top 3 top 5 ไม่ยาก ไม่เย็นสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าดีมากครับ เพราะว่าเข้าไปพรุ่งนี้เนี่ยมีถึง 300,000 ชิปนะ average 120,000 แสดงว่าเรามี 2.5 average โดยประมาณต้องขึ้นอยู่ว่าพรุ่งนี้โต๊ะจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็จะได้นอนพอไหมนอนเต็มอิ่มไหมจะตื่นสายไหมอะไรประมาณเนี้ย โอเคก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เราเบรกแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆตอนแบงค์นี่ก็ดึกแล้วเนาะเที่ยงคืนครึ่งนะพรุ่งนี้ 11:15 เรามาเล่น Day 2 กันต่อเนี่ยพี่ขุมแบงค์เท่าไหร่พี่ 15,500 ครับ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังแม่ TM อย่าเพิ่งดีใจโซดิแอคน่าเสียดายครับคือเข้ามา Day 2ในชิปเยอะมากเลยชิปอันดับ 6 นะครับแต่ว่าพอเข้า Day 2 มาเนี่ย3ชั่วโมงแรกนี่ไม่ชนะสักแห่งกลับเข้าเบรกสุดท้ายมาเนี่ยมีประมาณ130,000ประมาณ10กว่าบิ๊กไบค์แล้วก็ประมาณอีก6คนจีนเนี่ยมานี่แล้วมีโลแจ็คเปิดนะครับส่วนผมอยู่ที่บัตเทิลมี14บิ๊กไบค์เราก็รีแจม14บิ๊กนะครับโดนคอด้วยคู่ควีนฟอร์มไม่มี A ครับก็ทำให้ตกอันดับที่77ครับไม่ ITM ครับถึงแม้ว่าจะเข้ามาสแต็กเยอะมากก็ตามเสียดายครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากครับ เพิ่งจบไปครับกับรายการ Zodiac ค่าสมัคร 85,000 ก็ได้ที่อันดับที่ 16 จากคนแข่งขันประมาณ 400 กว่าคน ก็มีช่วงกลางที่ชิปขึ้นมาค่อนข้างเยอะคิดว่าอาจจะมีโอกาสเป็นชิปลีดในช่วงนั้น แต่ว่าพอถึงช่วงก่อนที่จะถึง 3 โต๊ะสุดท้ายก็มีได้ไพ่ S King แล้วก็ฟลิปแพ้กับคู่ 7 ก็เลยทำให้ชิปหล่นลงมาเป็นช็อตสแต็กแล้วตาสุดท้ายก็ถือ A10 แจมประมาณ6 Big Buy ก็เข้าไปเจอคู่ A แล้วก็เลยตกรอบไปตามระเบียบ มาถึงแล้วครับ นี่คือ APT ไทเป 2026 นะครับ ถือได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญทัวร์นาเมนต์หนึ่งในทวีปเอเชียเลยนะครับ เคยทำสถิติผู้เข้าแข่งขันเมนอีเวนต์สูงที่สุดมาแล้วก็เกิดขึ้นที่นี่แหละนะครับ เดิมทีเลยเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเขาแข่งกันที่นี่นะฮะเรียกว่า APA นะครับแล้วก็โอ้ผู้คนล้นหลามจนไม่สามารถจะรองรับได้นะฮะก็เลยต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งที่ชื่อว่า Red Space พื้นที่กว้างขวางกว่า ปีนี้ Red Space ก็เอาไม่อยู่ตอนนี้เลยใช้ 2 ที่เลยนะครับก็คือต้องมาที่นี่ด้วยที่ APA แล้วก็ที่ Red Space ด้วยซึ่งก็ยังคงแน่นขนาดทั้ง 2 ที่อยู่ดีนะฮะปีนี้ผมมาเนี่ยมีมิชชั่นใหม่ด้วยก็คือผมหวานล้อมจนทำให้เพื่อนสนิทผมตั้งแต่สมัยสวนกุหลาบเนี่ย2 คนเรียกว่าฝึกมากับมือแล้วเดี๋ยวจะพามาแข่งในทัวร์นาเมนต์วันนี้ผมพาเขา2 คนเนี่ยมาร่วมแข่งขันด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้จะลงอีเวนท์ที่ตั้งใจมาเล่นเลยครับเป็นอีเวนต์หลักของทริปนี้เลยก็คือมินิเมนอีเวนต์นะฮะคือมาไม่ทันเมนอีเวนต์ก็ขอได้ลงมินิเมนอีเวนต์แล้วก็วันนี้จะเป็นไฟล์ A นะครับรอบเช้าเลยเขาให้สแต็กค่อนข้างดีฟเลยฮะ 40,000 ซึ่งก็ถือว่าน่าจะยังพอเล่นทันตอนนี้เขาเริ่มไปแล้วเลเวล 3 Average Stack ยังอยู่แถว 41,000 ก็ถือว่าเข้าไปก็ไม่ได้เสียเปรียบใครมากก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับกวาง AP Normal ครับผมบินถึงไทเปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตามเพื่อนๆมาครึ่งหลังแล้วครับผมก่อนจะมานะครับก็ดูข่าวคราวทางช่องเทนหน้าตักนะครับผมนักกีฬาคนไทยเนี่ยได้ทั้ง ITM เยอะมากๆแล้วก็ได้แชมป์ไปหลายแชมป์แล้วนะครับผมก็มาสมทบนะครับหวังว่าจะเอาแชมป์กลับไปด้วยสักถ้วย2 ถ้วยแล้วกันนะฮะรอบนี้รายการแรกของ Day 1ที่กวางจะลงนะครับก็คือ Mini Main Flight A นะครับผมก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับรายการนี้นี่ถ้าเข้ารอบลึกนี่รางวัลหลักล้านเหมือนกันนะครับผมเจอกันครับ
ตก Zodiac เราก็เลยต้องมุ่งหน้าต่อที่มินิเมนอีเวนต์ Flight A ครับแต่อันนี้ Late Range นะลงไปมีประมาณ28 Big Blind ครับก็ลอง Flight A ก่อนเพราะว่าถ้าเข้า Flight A จะได้ไม่ต้องเล่น Flight B นะถ้าไม่เข้า Flight B Flight C ไม่เล่นละนี่คือแผนอันนี้คือแผนการนะครับเพราะฉะนั้นเราไปกันเลยที่มินิเมนอีเวนต์ Flight Aวันนี้ก็เล่นมินิเมนอีเวนต์นะคะก็ไฟท์ A เลยเอา 98 คนแต่ตอนนี้ก็เข้ารอบไปแล้วค่ะก็คือตอนนี้สแต็กมีประมาณ 200,000 ค่ะเหลือคิดอยู่ 375,000 ครับ ก็ดีใจครับเต็มที่ครับคู่นี้สู้ๆHand of the Day ของผมไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเองแต่เกิดขึ้นบนโต๊ะที่ผมเล่นอยู่แล้วผมว่าน่าสนใจเลยขอเอามาเล่านะครับเหตุการณ์ก็คือตอนนี้มันยังเป็น Early Stage อยู่นะฮะในเกม Mini Man Event ทุกคนก็มี stack อยู่ประมาณแถวๆ 40,000 นะครับคือเพิ่งเริ่มเลยแล้วก็บลายประมาณสัก 400 นะครับ Middle Position นะฮะเขา Open Race มาเนี่ยเขาใส่เหรียญ 500 เนี่ยดันมา 2 เหรียญคือเขาตั้งใจจะ Race 900 นะฮะจากบราย 400 นะฮะแต่เขาพูด 9,000 เขาพูดเป็นภาษาจีนนะฮะซึ่งผมไม่รู้หรอกแต่ดีลเลอร์เนี่ยเขาฟังออกเขาก็เลยท้วงว่าเอ้ยอยู่พูดว่า 9,000 คนที่เรสก็บอกว่าเอ้ยตั้งใจจะลงแค่ 900เขาก็หยิบเหรียญมาแค่1,000 เดียวนะครับก็เลยเรียกฟลอร์มาฟลอร์ก็เลยมาสอบถามเหตุการณ์โอ้ใช้เวลานานมากนะครับต้องใช้ฟลอร์ถึง2 คนนะฮะฟลอร์คนแรกมาไม่แน่ใจเรียกฟลอร์แบบระดับซูเปอร์วิเซอร์อีกทีนึงมาแล้วก็ตกลงตัดสินว่าเขาต้องลง 9,000 ครับเพราะถือว่าพูดแล้วนะฮะพูดก่อนแล้วค่อยลงชิปคือถึงแม้มันจะเฉียดฉิวมากพร้อมกันมากก็นับว่าเขาเรียก verbal first ก็คือคำพูดสำคัญกว่านะครับเขาก็เลยต้องลงมา 9,000 จาก stack 40,000 เหลืออยู่ข้างหลัง 30,000 ทุกคนก็โฟลหมดโฟลง่ายเลยฮะ 9,000 ใครจะไปคอลนะฮะปรากฏว่าผมจำตำแหน่งไม่ได้ฮะแต่ว่าเป็นคนก่อนสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่แค่คอฮะเขา all in ใส่เลยครับนั่นก็คือเอา 40,000 all in ใส่ stack 40,000 เท่ากันนะฮะเสร็จแล้วก็โฟลไปจนไปถึงเขาอีกทีหนึ่งเขาก็แทงอยู่นานแล้วเขาตัดสินใจคอลครับมันก็เลยทำให้กลายเป็นหมดสแต็กกันทั้งคู่ all in ใส่กันคนที่ Open ผิดมาเนี่ยนะฮะจาก 900 เป็น 9,000 เนี่ยเปิดมาเป็น A Queen Suited นะฮะส่วนคนที่ all in ใส่เนี่ยเปิดมาเป็น A King of Suit นะฮะบอร์ดออกมาแบงค์หมดเลยครับ A King ชนะไปเขาตกรอบไปเพียงเพราะว่าพลาดจากการที่พูดผิดนะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก็ตรวจสอบให้ดีฮะก่อนที่จะเรสก่อนที่จะคออะไรก็ตามทีพูดก่อนเป็นเรื่องดีแต่ขอให้พูดให้ถูกด้วยครับเพราะพูดผิดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละครับที่น่าสงสัยคือถ้าเป็นเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดขึ้นกับคุณ A Queen Suited เจอ All In ใส่คุณจะคอไหม สวัสดีค่ะพายพิมพัชรานะคะตอนนี้แพรก็อยู่ที่ไทเปค่ะรอบนี้แพรก็มา APT ไทเป 2026 นะคะรอบนี้ก็เป็น APT ครั้งแรกของปีเลยรู้สึกว่ารอบนี้คนไทยจะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะมีทั้งโปรมีทั้งทีมสตาร์อ่ะก็ยังไงนะคะฝากติดตามผลงานของคนไทยทุกคนด้วยแล้วก็พายด้วยนะคะรอบนี้แบบพายจะลงอะไรเดี๋ยวฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะครับผมแล้วตอนนี้ครับผมก็ถึงแล้วครับผมไต้หวันไทเปครับห่างหายไปนานนะฮะแต่วันนี้เรามาพร้อมความพร้อมบอกเลยว่ายังไงก็ลึกแน่ๆเพราะรอบนี้ผมเตรียมตัวมาดีมากเล็งดีลเลอร์ไว้หลายคนเลยสวยมากผมก็จะดูว่าเฮ้ยดีลเลอร์คนนี้เขาแจกรายการไหนถ้าสมมติเขาแจกรายการนี้ผมลงสมัครรายการนี้ครับผมก็ฝากให้กำลังใจนะฮะโปรทุกโปรที่มาแข่งนะฮะแล้วก็ทีมสตาร์ทุกคนเลยนะครับผมก็ฝากให้กำลังใจด้วยครับทีมไท
จะทำให้ดีที่สุดครับ สวัสดีครับ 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 ตอนนี้นะคะเรา2คนกำลังจะเล่นรายการมินิเมนในไฟท์อะไรคะอาไทย ไฟท์4ครับผมต้องบอก ค่ะ เป็นสิ่งที่ผมถนัดเลยเพราะเป็นเทอร์โบ ไวอัพทุก 15 นาทีนะคะ ซึ่งรายการนี้เท่าที่ดูเนี่ย เฉพาะไฟท์ B นะ เพลเยอร์ 500 คือรวมๆกันตอนเนี้ยเกิน 2,000 คนไปแล้ว ถูกต้องฮะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเรา2คนจะได้ไปไฟนอลเทเบิลคู่กันนะ แปลกมากเลยคน 2,000 กว่าคนอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือเห็นแบบเห็นอนาคตเลยเหรอ ถ้ามันชัดพี่ โคตรเก่งเลยแล้วพอเราเฮสอัพปุ๊บ เราช็อปเงินคนละครึ่ง ได้ แล้วก็โทฟี่เล่นกันเพื่อได้โทฟี่นะ พี่เอาสิงโตผมเอาลูกแก้วมา โอเค คนละครึ่งอย่างนั้นเลยเหรอครึ่งบนครึ่งล่าง แบ่งกันเลย ค่ะฝากเชฟพวกเราด้วยนะคะก็จริงมันอีกประมาณสัก20 กว่าคนไหมผมตกที่ 70 เอา 44ถ้ามัน20 กว่าคนเนี่ยก็อยู่ไม่ไหวฮะเพราะว่าเอท10ชุดเหลือ6บิ๊กไบค์เนาะก็ต้องเอาซะหน่อยฮะก็เรียบร้อยครับ10ของ79แตกครับผมไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้ลุยกันต่อ โอเคครับผมก็ตอนนี้แบ็กมินิเมนอีเวนต์นะครับ ตอนนี้การตีทะลุไปถึง 39.96 ล้านก็ประมาณ40 ล้าน ถ้าสมัครไปถึง 30,000 ก็คิวเข้าไปคลิป 238,000 ก็เอฟเรท2,800 ผมมีถือว่ามีน้อย แต่ว่าก็เดี๋ยวเข้าไปฟิปในเฟนนอนเดย์ไม่เป็นไร แบ็ค345,000 ครับ วันนี้ก็เล่นรายการมินิเมนอีเวนต์ค่ะไฟล์4บรรยากาศในโต๊ะวันนี้ก็ดีค่ะ ตอนที่นั่งชั่วโมงแรกอ่ะได้ขึ้นมานิดหน่อย หลังจากนั้นก็ไปโดนแล้วก็ช็อตมากๆช็อตเหลือประมาณหมื่นกว่าเอเวอเรสต์40,000 กว่า แล้วเราก็ไปฟลิปได้ AK ตาหนึ่งอีกคนหนึ่งคิงก็เลยเอาดับเบิลอัพได้ตานั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามเล่นมีสติมากๆอ่ะเพราะแบบเฮ้ยอยากจะเข้าให้ได้วันนี้ก็เนี่ยตอนนี้นะคะเวลาประมาณตี 2 กว่าก็จบแล้วค่ะเข้า Day 2ก็ขอเอาทั้งหมด44 คนก็พอดีเป๊ะเลย44 คนพรุ่งนี้สู้กันต่อค่ะ
วันนี้ก็เล่นเป็นมินิเมนอีเวนต์ค่ะเป็น Final Day ตั้งแต่เริ่มถือว่าชิปกลางๆเนาะเอเวอเรสประมาณ 200,000 กว่าเรามี 309,000 ก็มาถึงตรงเวลาทุกอย่างก็แล้วก็โดนแบบไม่มีอะไรเล่นเลยมา1 ชั่วโมงก็กลับไปเหลือประมาณมีอยู่ 200,000 มั้งคะอยากไปให้ไกลกว่านี้ก็แอบแบบมีบางตาที่ควรจะเล่นได้ดีกว่านี้บางตาควรจะรับแจมอะไรเงี้ยขี้กลัวไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกการตัดสินใจมันก็มีข้อผิดพลาดเนาะก็เก็บไปพัฒนาค่ะก็ฝนนะคะเล่นรายการไฮโรลเลอร์อยู่ค่ะซึ่งวันนี้เป็น Day 1 เล่นอีก3เลเวลนะคะหรือประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยก็จะไป Day 2 ซึ่งตอนนี้เรากำลังเบรกอยู่ค่ะฝนก็มีชิปประมาณ 260,000 นะคะก่อนเบรกเนี่ยก็มีประมาณ40กว่าบิค่ะแต่ว่าเดี๋ยวบายมันอัพก็น่าจะมีแบบ30ปลายๆค่ะก็ยังถือว่าเฮลตี้อยู่ฝนก็คิดว่าฝนยังเล่นได้อีกค่ะแต่ว่าก็ต้องตั้งสตินะคะอีก3เลเวลด้วยกันเราจะได้แบ็คไป Day 2 ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้มาสู้กันต่อเดี๋ยวตอนนี้ฝนพักผ่อนแป๊บนึงค่ะ ก็แบ็คไฮโรลเลอร์ค่ะไปต่อที่ Day 2 นะคะซึ่งITM 47 คนตอนนี้ยังมีเพลเยอร์อยู่ถึง63ท่านด้วยกันค่ะฝนแบ็คประมาณ 300,000 กว่านะคะก็เฉลี่ยพวกนี้หลังบายซับก็น่าจะมีประมาณ20กว่าบิ๊กบายค่ะก็ยังถือว่าต้องไปสู้กันต่อค่ะในวันพรุ่งนี้แล้วก็มีพี่ๆน้องๆคนไทยนะคะที่ไปสู่ Day 2 หลายท่านเลยค่ะยังไงก็ฝากเชียร์พวกเราทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้เป็นบับเบิ้ลไทม์แฮนด์ตัวแฮนด์ชิปเราก็ช็อตแต่ว่าก็อยู่ได้1คนเท่านั้นเองเดี๋ยวออกไปกินข้าวกลับมาITM คลาสสิก One hand too late ค่ะก็ยิ้มอย่างนี้นะคะก็ได้ไฮโรลเลอร์ค่ะก็เป็นแคสแรกของรายการไฮโรลเลอร์เลยนะคะซึ่งปกติอย่างที่บอกว่าในฐานะที่เป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยรายการไฮโรลเลอร์ก็เป็นอะไรที่ส่วนตัวรู้สึกว่ากลัวแล้วก็ยากอย่างในโต๊ะฝนน่ะก็คือมีแชมป์ที่ได้ไฮโรลเลอร์มาแล้วมีรันเนอร์อัพแล้วก็คือลิสต์ของเพลเยอร์ในโต๊ะฝนเนี่ยพูดเลยว่าเรานี่เบบีที่สุดในโต๊ะนะคะเราไปทำการเสิร์ชข้อมูลมาแล้วก็ให้AI ranking ให้เขาก็จะมีเป็นโปรเป็นมิดเทียของเราเป็นอะไรรู้ป่ะ unclassified คือไม่อยู่ในไหนเลยแบบเป็นเพลเยอร์หน้าใหม่มากๆเลยค่ะในฐานะที่เป็นมือใหม่แล้วก็เป็นนักกีฬาโป๊กเกอร์ชาวไทยนี่ก็สู้เต็มที่แล้วก็ได้ที่47จากผู้เล่นประมาณ300กว่าคนมาค่ะซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะครับผมสวัสดีครับสวิทย์ สรวิทย์นะครับได้แชมป์รายการ Fix Limit 27 Triple Draw ครับก็คือเป็นรายการที่เล่นเฉพาะ27 Triple Draw จั่ว3ครั้งให้ได้มือที่ห่วยที่สุดซึ่งก็คือมือที่ชนะก็คือ7โล7 5 4 3 2อะไรอย่างเงี้ยครับ
เทคนิคก็หลายอย่างครับก็มีทั้งต้องเลือกไพ่ตอนก่อนดรอให้ดีใช่ไหมครับแล้วก็ต้องอ่านผู้เล่นว่าผู้เล่นคนไหนเขาบลัฟเยอะบลัฟน้อยหรือว่าผู้เล่นคนไหนเขาแวลูมือตัวเองว่าแค่9โลเขาก็ไม่ดรอต่อแล้วหรือบางคนจะดรอ7โล8โลให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องอ่านผู้เล่นแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกันเลยก็จริงมาเล่นมิกซ์เกมเป็นส่วนใหญ่นะตอนนี้ก็มี3แชมป์แล้วครับมีแชมป์ตัว Big O Bounty แชมป์แรกแล้วก็มีแชมป์ตัว Draw Master เมื่อวานเป็นถ้วยใหญ่หน่อยแล้วก็วันนี้เป็นแชมป์ Draw 27เป็นถ้วยเล็กลงมานิดนึงใครอยากมาลองเล่นมิกซ์เกมก็มาลองได้เลยนะ APT เนี่ยมันมีอีเวนต์หลากหลายบายอินมากมิกซ์เกมจริงวันนี้ผมก็เห็นมีอีเวนต์บายอิน 3,000 ก็มีอะไรเงี้ยครับหรือเป็นหมื่นก็มีจริงใครมาลองก็มาลองได้จะติดใจ อย่างนี้ดีกว่าเรียกได้ว่าจะหาคนที่รักในโป๊กเกอร์มากกว่าผมมันไม่มีแล้วครับมาเล่นเลยสำหรับ Main Event Flight A ผมทำสำเร็จนะฮะเพื่อนสวนกุหลาบผมนะชื่อคุณดำมาถึงเลเวล 12 แล้วเล่น Ultra Stack ครับ บรรยากาศคนไทยเยอะเหมือนเดิม ชุ่มชื่นหัวใจครั้งที่ได้กลับมา เ